ส่วนใกล้ๆกับบ้านเรานะคะที่เมียนมาเดี๋ยวมีการรายงานนะคะว่ากองกำลังของเมียนมานั้นกำลังใช้โดรนที่ผลิตในจีนซึ่งเรียกว่ามีเทคโนโลยีขั้นสูงในการติดตั้งกล้องพิเศษในการควบคุมแล้วก็เล็งเป้าหมายอย่างชัดเจนเจ้าหน้าที่ของทีมโดรนโจมตีเขตมายินยาต่อต้านรัฐบาลของเมียนมามีการระบุว่าเป็นการใช้โดรนที่ชื่อว่าโดรน CH2 และก็ CH4 รวมทั้งโดรน6ใบพัดสามารถบินขึ้นแล้วก็ลงจอดในแนวตั้งได้คุณภาพอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยเขามองว่าได้รับเรื่องของการพัฒนาวิธีการขั้นสูงนะคะขณะเดียวกันเนี่ยกองกำลังได้มีการนำโดรนมาใช้ในการยกระดับการต่อต้านการโจมตีทางอากาศแล้วก็โจมตีด้วยปืนใหญ่ทางด้านของเซคารีอาบูซาศาสตราจารย์จากวิทยาลัยสงครามแห่งชาติในวอชิงตันเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้บอกว่ารัฐบาลแห่งชาติรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติแล้วก็กองกำลังติดอาวุธชาติพันธุ์เมียนมามีการดัดแปลงโดรนทั่วไปแล้วก็โดรนทางการเกษตรขณะเดียวกันเนี่ยยังบอกได้ว่าตอนนี้อาจจะมีบ้างที่ประสบปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนอะไหล่หรือว่าการใช้งานของกองทัพอากาศมากเกินไปขณะเดียวกันนะคะถ้าไปดูเนี่ยโดรน CH4 นั้นผลิตขึ้นครั้งแรกในปี 2556 มีการติดตั้งขีปนาวุธแล้วก็สามารถนำไปใช้ในภารกิจลาดตระเวนการรบได้หลายชั่วโมงขณะเดียวกันโดรน CH4 นั้นมันก็มีข้อเสียด้วยเนื่องจากว่ามันมีขนาดใหญ่แล้วก็ต้องใช้รันเวย์ปกติแล้วเนี่ยกองทัพไม่ค่อยใช้โดรนนี้ส่วนมากแล้วเนี่ยจะใช้โดรนแบบเดียวกันกับที่กองกำลังติดอาวุธใช้เพราะว่าไม่จำเป็นต้องใช้รันเวย์แล้วก็สามารถขนย้ายได้ง่ายด้วยค่ะครับคุณผู้ชมนะคะไปดูถึงความเคลื่อนไหวที่สิงคโปร์นะคะเมื่อวานนี้ทางด้านของลอเรนซ์วองค่ะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะในบางช่วงบางตอนเนี่ยที่เขาได้มีการกล่าวสุนทรพจน์ลอเรนซ์วองเนี่ยประกาศว่าจะมีการนำพาประเทศไปด้วยวิถีของพวกเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมุ่งสู่เป้าหมายอย่างยิ่งใหญ่ในการสร้างสังคมแล้วก็รวมไปถึงสัญญานะกับพี่น้องประชาชนชาวสิงคโปร์ว่าจะรับใช้ประชาชนทุกคนด้วยหัวใจขณะเดียวกันเนี่ยมองว่าวันนี้สิงคโปร์เองกำลังเผชิญกับโลกแห่งความขัดแย้งและก็ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเนี่ยจะต้องยอมรับกับความเป็นจริงแล้วก็ต้องมีการปรับตัวกับโลกที่กำลังตึงเครียดแบบนี้นะคะทางด้านของลอเรนซ์วองเนี่ยคนนี้เรียกว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์จบการศึกษาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผ่านงานภาครัฐจากหลายกระทรวงหลายตำแหน่งเข้าสู่การเมืองได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในปี 2564แต่ว่าถ้าเห็นถึงความโดดเด่นของเขาเนี่ยคือช่วงโควิด -19 ตอนนั้นเขาแสดงความเป็นผู้นำสื่อสารอย่างชัดเจนมีวิสัยทัศน์แต่ว่าหลายคนมองว่าสิ่งหลังจากนี้ไปที่เขาจะต้องเจอเรื่องของปัญหาความท้าทายต่างๆอย่างเช่นค่าครองชีพความเหลื่อมล้ำแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของผู้อพยพด้วยค่ะคุณผู้ชมครับไปดูรายงานข่าวนะครับจากข้อมูลธนาคารกลางสาขานิวยอร์กที่มีการเผยแพร่กันออกมาเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567ระบุนะครับว่าในช่วงไตรมาสแรกปี 2567 นั้นชาวอเมริกันมีหนี้สินเพิ่มขึ้นและจำนวนครัวเรือนที่ชำระเงินกู้ล่าช้าสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วง3 เดือนแรกของปี 2567 หนี้สินครัวเรือนโดยรวมพุ่งแตะระดับ 17.69 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นระดับสูงสุดทุบสถิติใหม่ของสหรัฐเพิ่มขึ้นเนี่ยครับ 184,000 ล้านดอลลาร์หรือว่า 1.1% จากไตรมาสก่อนหน้าการเพิ่มขึ้นส่วนใหญ่มาจากสินเชื่อบ้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 190,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐจากไตรมาสก่อนหน้านะครับในขณะที่ส่วนสินเชื่อรถยนต์เพิ่มขึ้นเล็กน้อย 9,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2563 นอกจากนั้นหนี้บัตรเครดิตลดลง 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับยิ่งไปกว่านั้นจำนวนผู้ที่กู้ประสบปัญหาชำระบัตรเครดิตเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาและเงินกู้ยืมรถยนต์ได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดณเดือนมีนาคมนะครับประมาณ 3.2% ของหนี้สินคงค้างเข้าสู่การผิดชำระบางประเภทโดยเพิ่มขึ้นจาก 3.1% ที่บันทึกไว้ในไตรมาสก่อนหน้าแต่ยังคงลดลงจากอัตราเฉลี่ย 4.7% ที่เคยเกิดขึ้นก่อนโควิด -19 นะครับอีกทั้งยอดค้างชำระเกิน 90 วันก็เพิ่มขึ้นในหนี้สินทุกประเภทด้วยครับสุดท้ายนะคะสำหรับข่าวต่างประเทศนะคะวันนี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งสำหรับเครื่องบินโบอิ้งนะคะจากสายการบินแห่งชาติอินโดนีเซียเนี่ยปรากฏว่าในช่วงระหว่างที่กำลังที่จะบินขึ้นไปเนี่ยทางด้านของนักบินเนี่ยเห็นว่ามันมีประกายไฟลุกไหม้บนตัวเครื่องบินเลยตัดสินใจหันหัวเครื่องบินเนี่ยกลับทันทีเมื่อรู้ว่ามันมีปัญหาเครื่องยนต์ที่ต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะล่าสุดนี้ประธานสายการบินการูด้าสายการบินแห่งชาติอินโดนีเซียเนี่ยออกมาแถลงการแล้วก็บอกว่ามีการสั่งระงับการใช้เครื่องบินลำนี้ในการสอบสวนเรื่องของความปลอดภัยถ้าเกิดดูจากคลิปวิดีโอเนี่ยหลายคนก็มองว่ามันมีตรงเครื่องยนต์เนี่ยของเครื่องบินเกิดไฟลุกไหม้ขณะที่กำลังจะบินขึ้นสู่อากาศ
หลายคนมองว่าตอนนี้โบอิ้งเองเนี่ยกำลังตกเป็นเป้าการสอบสวนด้านความปลอดภัยเพราะว่าเครื่องบินหลายรุ่นประสบปัญหาไม่ว่าจะเป็นสายการบินก่อนหน้านี้หรือว่าอย่างล่าสุดนี้สายการบินการูด้าซึ่งรัฐบาลเนี่ยเป็นเจ้าของ 60% ยังประสบปัญหาภาวะขาดทุนครั้งใหญ่แล้วก็กลับมาต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วยค่ะครับก็น่าห่วงนะฮะช่วงหลังมานั้นเนี่ยเหตุเกิดกับเครื่องบินโดยสารเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมโดยเฉพาะเครื่องบินของโบอิ้งก็เรียกว่าประสบปัญหาเนี่ยหลายรุ่นด้วยกันนะครับในขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเองนั้นออกแถลงการนะครับคุณผู้ชมครับว่าทหารรัสเซียนั้นปลดปล่อยหมู่บ้านได้อีก3หมู่บ้านก็คือพูดง่ายๆยึดหมู่บ้านได้เพิ่มอีก3หมู่บ้านหมู่บ้านที่สำคัญนั้นก็คือโรโบทิเน่หรือว่ารูโบทีนในแคว้นซาปอริเซียทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับรวมถึงหมู่บ้านกรีโมเคและก็ลุกยันซีนะครับในแคว้นคาคีฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนสำหรับหมู่บ้านโบเรติเน่นั้นเนี่ยมีความสำคัญเชิงสัญลักษณ์เพราะเป็นหนึ่งในหมู่บ้านจำนวนหนึ่งที่ยูเครนนั้นยึดได้ในการปฏิบัติการรุกตอบโต้เมื่อปี 2566 แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยตะวันตกนั้นออกมายินดีบอกว่ายูเครนเนี่ยมีความคืบหน้าในการยึดหมู่บ้านได้หวังเป็นการปูทางเนี่ยในการที่จะเคลื่อนกำลังเนี่ยเข้าไปยังเมืองเมลิโทโปแต่ต่อมาเนี่ยก็ไม่เป็นไปตามแผนนะครับในขณะวันเดียวกันนั้นยูเครนยอมรับครับได้ถอนทหารออกจากหมู่บ้านลุกยันซีกับวอฟชานในแคว้นคาคีฟหลังถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักเพื่อรักษาชีวิตทหารแล้วก็หลีกเลี่ยงความสูญเสียในชีวิตและได้เคลื่อนกำลังพลเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่บอกว่าได้เปรียบกว่าตลอด2ปีที่ทำสงครามทั้งรัสเซียและยูเครนมักใช้คำว่าเคลื่อนไปยังตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าแทนการถอยร่นนะครับหมู่บ้าน2แห่งที่อยู่ห่างกันประมาณ30 กิโลเมตรและอยู่ใกล้กับชายแดนรัสเซียการยึดวอฟชานแม้ไม่ได้มีความสำคัญทางทหารและอาจจะทำลายขวัญกำลังใจทหารยูเครนโฆษกกองทัพยูเครนกล่าวย้ำด้วยประโยคเดิมนะครับว่าสถานการณ์ในแนวหน้ากำลังยากลำบากแต่ยืนยันว่ากองทัพนั้นจะไม่ยอมให้รัสเซียยึดดินแดนเพิ่มอีกซึ่งต่อมาในวันเดียวกันประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ที่เพิ่งยกเลิกเดินทางไปต่างประเทศก็อ้างว่าทหารยูเครนสามารถรักษาเสถียรภาพชายแดนแคว้นคาคีฟได้บางส่วนและส่งทหารไปเสริมต้านทานการรุกคืบของรัสเซียการรุกคืบชายแดนอย่างเหนือความคาดหมายของรัสเซียนั้นทำให้ยูเครนต้องอพยพพลเรือนในพื้นที่เสี่ยง 8,000 คนนักวิเคราะห์เชื่อนะครับว่ารัสเซียนั้นอาจจะบีบให้ยูเครนเนี่ยโยกทหารจากแนวรบอื่นมาที่คาคีฟอย่างเช่นเมืองยุทธศาสตร์อย่างชาซิฟยาในภูมิภาคโดเนตที่รัสเซียนั้นพยายามยึดอยู่ในขณะที่ทางด้านแอนโทนีบริงเคนนะครับรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐก็แถลงข่าวในกรุงเคียฟว่าสหรัฐนั้นกำลังเร่งส่งกระสุนยานหุ้มเกราะขีปนาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศให้กับยูเครนและหวังว่าเมื่อส่งไปถึงแนวหน้าแล้วเนี่ยครับซึ่งบริงเคนนั้นก็พูดเป็นนัยสำคัญบอกว่าสหรัฐนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเร่งเร้าให้ยูเครนนั้นเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีนอกยูเครนแต่อย่างใดแต่ยูเครนต้องตัดสินใจด้วยเองว่าจะทำสงครามนี้อย่างไรนั่นก็คือหลายฝ่ายก็กำลังวิเคราะห์คำพูดของแอนโทนีบริงเคนว่าเหมือนกับเปิดทางอนุญาตให้ยูเครนนั้นใช้อาวุธของสหรัฐอเมริกาโจมตีแผ่นดินของรัสเซียได้ครับ